ก็ผมก้องฤทธิ์ดีนะครับเป็นรองผู้อำนวยการหอภาพยนตร์ครับแล้วก็เป็นคนดูหนังคนสนใจเรื่องภาพยนตร์ ภาพยนตร์เป็นการแสดงออกแบบหนึ่งนะของความเป็นของมนุษยชาติของจินตนาการของความจริงของสิ่งที่มันซ้อนทับอยู่ระหว่างสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราแสดงออกได้นะฮะในศตวรรษที่20เนี่ยถ้านับแบบฝรั่งเนี่ยมันเป็นศตวรรษที่ภาพยนตร์เนี่ยเป็นสื่อที่รวบรวมเอาทั้งประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเป็นสื่อที่รวบรวมเอาความทรงจำของมนุษยชาติเป็นสื่อที่บันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นบันทึกอารมณ์ความรู้สึกและบันทึกจินตนาการของมนุษย์ด้วยนะเรามีทั้งหนังข่าวหนังสารคดีหนังที่ถ่ายสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเรามีทั้งหนังเล่าเรื่องที่สร้างจากจินตนาการหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เพราะฉะนั้นภาพยนตร์เนี่ยมันรวบรวมทุกอย่างไว้ในนั้นนะฮะเป็นสิ่งที่แน่นอนมันมีวรรณกรรมมันมีดนตรีมันมีศิลปะแขนงอื่นๆแต่ภาพยนตร์ในความที่มันเป็นสื่อที่ค่อนข้างใหม่เมื่อเทียบกับศิลปะประเภทอื่นๆมันยังวิวัฒนาการอยู่มันยังค้นหาตัวเองอยู่แล้วศิลปินที่ทำงานกับภาพยนตร์ก็ยังสามารถที่จะผลักเส้นขอบฟ้าของว่าภาพยนตร์มันทำอะไรได้บ้างเนี่ยต่อไปอยู่ความเป็นสื่อใหม่ทำให้ภาพยนตร์มันยังวิวัฒนาการอยู่มันน่าสนใจแล้วก็มันศักยภาพของมันเรายังไม่แน่ใจว่ามันสิ้นสุดที่ตรงไหนภาพยนตร์เนี่ยมาถึงเมืองไทยเมื่อประมาณปี 2440 นะคือมีการใช้หนังครั้งแรกในเมืองไทยใน 2440 ภาพยนตร์กลายเป็นมหรสพอย่างหนึ่งนะคนจ่ายเงินเข้าไปดูหนังในช่วงหลังจากปี 2440 2450 อะไรเป็นต้นมาแล้วก็มีการเริ่มถ่ายทำหนังมีกล้องก็เอากล้องไปตั้งแล้วก็ถ่ายสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าด้วยความที่ภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นอย่างที่บอกเป็นสื่อใหม่เป็นประดิษฐกรรมใหม่ของมนุษยชาติแล้วก็แน่นอนสำหรับคนดูเนี่ยมันคือภาพมันคือการแสดงออกถึงโลกที่เราเห็นอยู่บนจอแต่สำหรับคนทำเนี่ยภาพยนตร์มันเกี่ยวข้องมากๆกับความเป็นประดิษฐกรรมความเป็นนวัตกรรมความเป็นเครื่องมือกล้องถ่ายหนังมันคือเครื่องมือการล้างฟิล์มภาพยนตร์อะไรมันคือ process มันคือกระบวนการมันคือเครื่องมือแล้วก็หนังทดลองเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากความพยายามของคนทำหนังตั้งแต่ยุคแรกๆที่จะลองดูซิว่าไอ้กล้องถ่ายหนังเนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่าแค่ตั้งไว้แล้วก็ถ่ายใหม่กระบวนการทางโฟโตเคมีคอลที่แสงเข้ามาแล้วเปลี่ยนไปโดนฟิล์มแล้วฟิล์มมันแสงเก็บภาพไว้ได้เนี่ยมันเป็นกระบวนการที่มันมหัศจรรย์มากแล้วมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ไหมเราทำให้มันมากกว่านั้นได้ไหมเท่าที่หอภาพยนตร์มีหลักฐานมีหนังเก็บไว้ก็คือมันน่าจะเป็นหนังทดลองเรื่องแรกๆของไทยนะปี 2470 นะฮะโดยคนที่ถ่ายก็คือกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินนะฮะเป็นลูกชายเป็นโอรสของร.5 นะฮะ 2470 แกก็เป็นช่างกล้องคนแรกๆของเมืองไทยจริงๆตั้งแต่สมัยร.5 ก็มีคนถ่ายแล้วแต่ว่าอันนี้คือรุ่นลูกลงมากรมพระกำแพงเนี่ยแกถ่ายหนังที่เราเข้าใจว่าแกถ่ายเยอะแต่ที่หอภาพยนตร์มีอยู่เนี่ยมีหนังชุดที่เรียกว่าตัดหัวต่อหัวก็คือเป็นการใช้กล้องถ่ายหนังแล้วก็ใช้แบบ double exposure ก็คือซ้อนภาพกัน2 ครั้งตัดหัวต่อหัวของกรมพระกำแพงเนี่ยก็ถือว่าเป็นบรรพบุรุษของหนังทดลองไทยแต่ว่าแน่นอนในอเมริกาในยุโรปมีคนทำหนังทดลองมากมายนะในไทยหลังจากกรมพระกำแพงก็มีไล่เรียงลงมามากมายตั้งแต่จนมาถึงยุคปัจจุบันจากฟิล์มมาเป็นดิจิตอลเนี่ยไอ้ความที่คนทำหนังเนี่ยพยายามค้นหาต่อไปเรื่อยๆว่าภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันแสดงออกถึงอะไรได้บ้างนอกจากแค่เล่าเรื่องในฐานะที่มันเป็นขั้วตรงข้ามกับหนังเล่าเรื่องหมายถึงหนังที่อยู่ในโรงนี่แหละที่เราไปดูกันทั่วๆไปหนังฮอลลีวูดหนังไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราพูดคำว่าหนังทดลองเนี่ยมันคล้ายๆกับมันเป็นขั้วตรงข้ามหรือมันเป็นสิ่งที่มันท้าทายการรับรู้ของคนดูที่ถูกเทรนถูกทำให้เคยชินกับหนังเล่าเรื่องปกติหนังทดลองเนี่ยแน่นอนที่บอกไปส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของการค้นคว้าการทดลองทางเครื่องมือเทคนิคเดี๋ยวนี้ก็เป็นเทคนิคเอฟเฟกต์อะไรต่างๆแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นการความท้าทายหรือความพยายามของคนทำหนังทดลองที่จะดูว่าภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันสื่ออะไรได้มากกว่าเรื่องราวมันสื่ออารมณ์มันสื่อความมันพาเราไปสู่มิติอื่นๆหรือความเข้าใจอื่นๆการรับรู้อื่นๆที่นอกเหนือไปจากนาเรทีฟหรือเรื่องราวซึ่งมันเป็นงานหลักของหนังทั่วๆไปได้ยังไง
สำหรับการรับรู้ของคนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่ามันไม่ได้ต่างจากเมื่อหลายสิบปีก่อนเลยว่าพูดก็ว่าหนังทดลองหลายๆคนก็ไม่รู้จักหรือพอดูแล้วก็อาจจะแบบเฮ้ยอะไรของมันไอ้ความการตอบสนองต่อหนังทดลองมันยังเป็นแบบนี้อยู่เพราะว่าจริงๆมันมากกว่าแต่ก่อนด้วยซ้ำที่ว่าอำนาจของภาพยนตร์ฮอลลีวูดหรือหนังเล่าเรื่องเนี่ยมันควบคุมประสาทการรับรู้คนได้แบบcomplete ซะจนกระทั่งอะไรที่มันนอกเหนือไปจากสิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นคนแบบรับไม่ได้หรือว่าไม่เข้าใจหรือว่ามันต้องใช้ความพยายามมากที่จะทำให้คนเปิดใจว่าภาพยนตร์มันเป็นได้มากกว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ทั่วๆไปในโรงหนังปกติหรือในจอทีวีปกติแต่จริงๆในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้พื้นที่สำหรับอะไรที่มันเป็นภาพยนตร์ศิลปะเนี่ยมันก็ต้องมันก็เป็นเรื่องดีเพราะเดี๋ยวนี้มันก็เยอะกว่าแต่ก่อนเมื่อเทียบกับ30-40 ปีก่อนอย่างเงี้ยคนที่ทำหนังทดลองเนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยจริงๆแต่เดี๋ยวนี้ถ้าเรานับในประเทศไทยก็เป็นชนกลุ่มน้อยแต่ว่าถ้าทั้งโลกล่ะใช่ไหมคนทำหนังทดลองไทยยุคหลังๆเนี่ยตั้งแต่ถ้าขอโทษด้วยถ้าเอ่ยชื่อไม่ครบนะแต่เพราะมันเยอะมากนะตั้งแต่แบบฮาเมอร์ซานวาลาพิมพกาพี่แกละสุรพงษ์พินิจค้าใช่ไหมไล่มาถึงอภิชาติพงษ์มาถึงไทกิแล้วก็อีกหลายๆคนคือคนเหล่านี้ในต่างประเทศเขาก็มีที่ทางแสดงออกใช่ไหมในประเทศไทยแน่นอนคนไม่รู้จักเท่าคนที่ทำหนังโรงอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเรามองว่าทั้งโลกชุมชนของคนทำหนังทดลองเนี่ยมันก็กว้างขวางขึ้นการติดต่อสื่อสารการที่คนทำหนังในไทยก็ก้าวออกไปนอกพรมแดนทางภูมิศาสตร์แต่ก่อนเนี่ยเราพูดว่าภาพยนตร์เนี่ยมันคือฉายในโรงแต่เดี๋ยวนี้ภาพยนตร์ฉายในแกลเลอรี่ก็ได้คือไอ้พื้นที่เหล่านี้มันก็กว้างขวางขึ้นถึงแม้ว่าภาพยนตร์โดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันจะยังเป็นชนกลุ่มน้อยหรือเป็นชายขอบก็ตามนะคืองานของไทกิก็มีความโดดเด่นในเรื่องภาพแล้วเสียงซึ่งมันเป็นส่วนผสมสำคัญของภาพยนตร์เพื่อที่จะสื่อสารอารมณ์ความรู้สึกสร้างแรงสั่นสะเทือนอะไรบางอย่างนอกเหนือไปจากแค่เล่าเรื่องภาพยนตร์ทดลองหลายๆเรื่องเนี่ยคืออย่างที่เรารู้กันละเขาไม่ได้เล่าเรื่องว่า1 2 3หรือว่าใครทำอะไรที่ไหนยังไงแต่ว่าใช้องค์ประกอบของภาพและเสียงแล้วการตัดต่อการเรียงช็อตเข้าด้วยกันเพื่อสร้างความรู้สึกอะไรบางอย่างซึ่งบางทีอธิบายยากซึ่งมันถูกต้องแล้วนะเพราะว่าถ้ามันอธิบายได้เนี่ยมันก็อธิบายได้มันก็ไม่ต้องดูมันก็ไปอ่านหนังสือหรือไปอ่านที่คนเขียนมาอ่านที่เขียนไว้ที่กำแพงก็จบกลับบ้านไม่ต้องดูแต่ถ้าดูแล้วอธิบายไม่ได้หรือไม่เข้าใจเนี่ยมันควรจะถูกต้องเพราะว่านั่นคือสิ่งที่ภาพยนตร์มันทำได้คือสิ่งที่เราอธิบายเป็นคำพูดเป๊ะๆไม่ได้สิ่งที่เราเล่าให้เพื่อนฟังได้แหละแต่มันก็ไม่ได้เหมือนที่เราตอนที่นั่งหรือยืนแล้วชมสิ่งนั้นอยู่หนังของไทกิเนี่ยมาทำสิ่งนั้นได้ดีได้มีพลังมากๆคือทำให้คนทั้งกระอักกระอ่วนทั้งเครียดทั้งสงสัยทั้งอยากจะค้นหาทั้งอยากจะนั่งอยากจะลุกแต่ก็อยากจะดูต่อเพราะก็อยากจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วเราจะรู้เรื่องไหมเราจะเข้าใจหรือเราจะสัมผัสอะไรได้ไหมนั่นคือสิ่งที่หนังหรืองานของไทกิเนี่ยทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมาตลอดความสนใจของไทกิเนี่ยมันหลากหลายมากๆนะเท่าที่เห็นสังคมการเมืองประวัติศาสตร์วิธีการนำเสนอของเขาต่างหากซึ่งมันทำให้หัวข้อเหล่านี้ความรุนแรงการเมืองในระดับประเทศหรือว่าการเมืองในระดับบุคคลสิ่งที่ประวัติศาสตร์ทำกับคนสิ่งที่คนตอบสนองต่อประวัติศาสตร์สิ่งที่อุณหภูมิทางสังคมเปลี่ยนแปลงวิธีที่คนคนหนึ่งตอบสนองต่ออะไรบางอย่างอันนี้คือสิ่งที่ไทกิสนใจและเขาใช้สื่อภาพและเสียงได้อย่างมีพลังเพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้สึกเหล่านี้ซึ่งอย่างที่บอกบางทีมันก็คลุมเครือบางทีมันก็ไม่ชัดเจนไม่ได้ว่า1 2 3 4 5แบบแยกแยะได้ขนาดนั้นแต่ว่าความคลุมเครือความพร่ามัวพร่าเลือนของเนื้อหาของเส้นแบ่งระหว่างเวลาประวัติศาสตร์ความจริงหรือความฝันเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งอะไรเหล่านี้ไอ้เส้นที่มันขยับไปขยับมาของเขามันทำให้งานของเขามันน่าดูมันมีเอกลักษณ์แล้วมันก็เป็นหนังทดลองซึ่งมันมีลักษณะเฉพาะตัวมาแต่ไหนแต่ไรจนกระทั่งงานตั้งแต่ชิ้นแรกๆจนถึงชิ้นปัจจุบันด้วยคือเขาทำหนังที่ฉายในโรงด้วยใช่ไหมเขาเคยทำพญาโศกทำหนังฉายในโรงทำหนังสั้นเป็นหนังทดลองมากมายแล้วก็ทำหนังสำหรับแกลเลอรี่ก็เยอะทั้งหมดเนี้ยมันก็ทำให้เขาเรียกว่าอะไรไทกิเป็นหนึ่งในศิลปินซึ่งพยายามตลอดเวลาที่จะพุชนิยามของภาพยนตร์ให้มัน
กว้างออกไปพยายามจะค้นคว้าพยายามจะเสาะหาว่าภาพยนตร์มันทำอะไรได้มากกว่าที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันมันสามารถสื่ออะไรได้มากกว่าที่เราเห็นมันสามารถเล่าเรื่องบางเรื่องได้ในรูปแบบที่มันแตกต่างไปจากสิ่งที่เราเคยเห็นมาก่อนในหลายๆงานของเขาเราก็เห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ถึงแม้บางครั้งเราก็ยังไม่แน่ใจว่าประวัติศาสตร์ช่วงไหนยังไงเราอาจจะต้องมีความรู้แบ็กกราวด์หรือว่าอาจจะต้องอ่านเพิ่มเติมแต่ว่าพลังงานที่มันออกมาจากหนังระหว่างที่เราดูไอ้สิ่งที่ต่างหากที่ทำให้หนังของหนังทดลองหรือหนังแบบไทกิเนี่ยมันมีความพิเศษมันก็เป็นหนังไทยอ่ะเนี่ยเราเวลาเราพูดถึงหนังไทยไม่มีใครคิดถึงหนังแบบไทกิหรือหนังทดลองทั้งนี้หนังทดลองมันก็เป็นหนังไทยแล้วมันก็ทำให้แคตตาล็อกของหนังไทยมันกว้างขึ้นให้ possibility หรือความเป็นไปได้ของหนังไทยมันมากขึ้นด้วยโอเควิธีการที่ผมทำงานมันจะเป็นในลักษณะที่เรารีเสิร์ชเราหาข้อมูลเราลองดูว่ามันมีอะไรที่ดึงดูดความสนใจของเราบ้างนะขนาดนั้นหรือว่าที่มันรีเลทกับตัวธีมของตัวสิ่งที่เรากำลังจะทำขั้นตอนต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องของการลงพื้นที่ละลงพื้นที่ส่วนใหญ่มันก็จะเหมือนกันละทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งตัววิดีโอหรือว่าทั้งในตัวภาพหรืออะไรเงี้ยพอเราไปถึงในตัวโลเคชันเราอาจจะต้องใช้เวลากับในการที่จะหาแรงบันดาลใจแล้วก็ทำให้สถานที่มันคุยกับเราแต่มันก็จะมีถ้าเป็นเรื่องของอะไรที่มันมีเซตอัพอย่างเช่นในตัว Channel 1ในของวิดีโออันเนี้ยมันจะมีการกำกับละอาจจะไม่ได้เรียกว่ากำกับซะทีเดียวแต่ว่าให้ทิศทางแล้วกันในการไกด์ให้นักแสดงถ้าพูดถึงอย่างความรู้สึกของตัวผมเองทุกครั้งเวลาที่เราทำงานแต่ละชิ้นนะสิ่งที่สำคัญคือการดึงเอาสภาวะภายในออกมาในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เราไปเจอหรือว่าเป็นเรื่องกับสังคมหรือว่าเรื่องกับสิ่งแวดล้อมภายนอกเรื่องของประเทศเราหรืออะไรเงี้ยเราพยายามที่จะบันทึกมันเอาไว้ฮะแต่ทีเนี้ยผมว่าสำหรับตัวผมเองคืองานแต่ละชิ้นมันเหมือนแทบจะเหมือนเป็นjournal diary ใช่ปะบันทึกความรู้สึกของเราที่มีณเวลานั้นๆนะอันหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นแรงบันดาลใจส่วนตัวก็เหมือนกับเวลาเราอ่านงานเขียนของกวีหลายๆคนอย่างเงี้ยคือเขามักจะสะท้อนยุคสมัยของเขาผ่านเป็นตัวอักษรใช่ปะเป็นกลอนออกมาอย่างเงี้ยหมายถึงว่าวิธีการที่กวีเหล่านี้บันทึกสภาวะของบ้านเมืองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสงครามภายในจิตใจของตัวเองหรือว่าสงครามในสิ่งที่เขาเห็นหรือว่าเรื่องราวเหล่านี้ก็มักจะสะท้อนออกมาผมก็ค่อนข้างรู้สึกว่าอันนี้เป็น approach เป็นวิธีหนึ่งที่เราสนใจและอยากพยายามจะทำมันออกมาก็คือแค่สะท้อนตัวเราเองนี่แหละสะท้อนความรู้สึกออกมาผ่านสื่อไม่ว่าจะเป็นภาพเคลื่อนไหวหรือว่าเป็น visual art ไอตัวภาพถ่ายหรือว่าตัวobject ต่างๆนะครับเราไม่ได้ไปคิดเรื่องว่ามันต้องมีผลกระทบหรือว่าต้องสร้างแรงกระเพื่อมหรือว่าต้องไปให้อะไรใครสักเท่าไหร่หน้าที่ของเราคือทำให้มันเสร็จครับพูดในแง่ของความที่เราก็มีบทบาทในฐานะเป็นคนสอนหนังสือนะเรามักจะดูงานของนักเรียนนั่นแหละเด็กรุ่นใหม่อันนึงที่เรามักจะเห็นคือเราจะฟังว่าเขาคิดอะไรคุณสามารถใช้อะไรก็ได้ถ่ายคุณจะเอาปากกามาเป็นวาดเป็นแอนิเมชันหรือว่าใช้กล้องโทรศัพท์ก็ได้มันไม่ได้อยู่ที่เครื่องมือละแต่มันอยู่ที่คอนเซ็ปต์แล้วก็ไอเดียแต่สิ่งหนึ่งที่มันสวยงามมากในหนังทดลองก็คือมันเล่าได้ทุกเรื่องคุณมีปัญหาอะไรในชีวิตคุณอกหักปมในครอบครัวคุณมีความสุขความทุกข์ความเศร้าความโดดเดี่ยวพวกนี้ภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ดีมากในการที่จะพยายามเอาสิ่งเหล่านั้นออกมาแล้วผ่านกระบวนการวิธีการของภาพเคลื่อนไหวของหนังทดลองเนี่ยแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีมากตรงที่ว่าถ้าคุณสามารถเอาเรื่องพวกนี้ออกมาแทนที่จะแค่ตะโกนมันออกมาเนี่ยแต่คุณตะโกนผ่านหนังออกมาเนี่ย
มันเป็นอิสรภาพชนิดหนึ่งอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันคืองานของตัวคุณเองอ่ะมันต้องออกมาจากใจของคุณความรู้สึกของคุณอันนี้มันดีที่สุดละภาพยนตร์นี่มันคือเครื่องมือชนิดหนึ่งเลยล่ะที่สร้างแรงกระเพื่อมทางสังคมได้ไม่ว่าจะเป็นในประวัติศาสตร์ในลักษณะของภาพยนตร์ในฐานะโฆษณาชวนเชื่อใช่ปะภาพยนตร์ในฐานะเครื่องมือที่ใช้โน้มน้าวจิตใจคนล้างสมองคนใช่ปะหมายถึงโฆษณาตามสื่อออนไลน์ทีวีอะไรเงี้ยมันถูกเอามาใช้โดยสม่ำเสมออย่างเงี้ยคือพลังของมันเยอะมากแล้วมันก็ยังมีลักษณะพลังที่สะท้อนถึงความอัดอั้นภายในใช่ปะความรู้สึกของเราแค่ทำในสิ่งที่เราเชื่อแล้วก็เรารู้สึกว่ามันมันมันตรงกับสิ่งที่เราต้องการอยากจะทำนะจริงๆทดลองไม่ทดลองผมบางทีก็ไม่ได้มานั่งคิดอันเนี้ยแต่รู้สึกว่าแค่ว่าทำออกมาให้มันตรงกับความต้องการของเราอ่ะต้องอย่าลืมว่าเราก็คือคนดู เพราะว่าหนึ่งคือผมมาดูก่อนคนอื่นเลยใช่ปะล่ะเราต้องทำหนังตามที่แบบเราอยากจะดูอ่ะบางทีเราก็จะมีคำถามลักษณะของที่ว่างานมันควรจะทำให้เราเรียนรู้อะไรบางอย่างด้วยในแต่ละงานเนี่ยเราก็พยายามจะค้นหาหรือว่าจะเรียนรู้วิธีการเล่าเรื่องแบบใหม่ๆหรือว่าได้ค้นหาอะไรที่แบบเราเคยมีคำถามเงี้ยแต่สุดท้ายจะมีคำตอบหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะว่าเราจะเจอคำตอบไหมแต่เพียงแต่ว่ามันก็เป็นการที่แบบเราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างอันเนี้ยหนังทดลองมันก็คืออันหนึ่งที่คุณมีอิสรภาพเต็มที่เลยมันไม่มีกฎเกณฑ์มันยังไม่มีฟอร์มูล่ามากเท่ากับหนังคอนเวนชั่นแนลก็คือหนังที่มันเป็นพล็อต3 องค์อะไรเงี้ยการท้าทายกฎเกณฑ์น่ะผมว่ามันเป็นเรื่องที่มักจะดีเสมอแล้วทำให้สร้างไวยากรณ์สร้างภาษาใหม่ๆหนังทดลองผมว่ามันสำคัญหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าการตั้งคำถามของหนังทดลองต่อวิธีการเล่าเรื่องแบบเดิมๆอย่างเงี้ยหรือว่าการที่คนทำหนังพยายามค้นหาหรือว่าไปในสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนในแลนด์สเคปในภูมิทัศน์ของหนังศิลปะเนี่ยสำหรับตัวผมเองมันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แง่บวกมากกว่าแง่ลบอยู่แล้วล่ะแล้วความหลากหลายเนี่ยมันยิ่งทำให้สังคมภาพยนตร์หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยแข็งแรงขึ้นครับ